มาอีกหนึ่งบูธครับคุณผู้ชมที่งานซินเนก2026ที่เซี่ยงไฮ้มหกรรมแสดงเทคโนโลยีด้านพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนี่เราอยู่กันที่บูธของโซลิสมาอัปเดตกันหน่อยซิว่ารอบนี้โซลิสมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะว่ารอบที่แล้วพวกเราเคยพาไปทั้งโรงงานดูทั้งไลน์อัพการผลิตสินค้าว่ามีตัวโปรดักต์ไหนบ้างทั้ง Residential แล้วก็ทั้งฝั่งของ CNI เนาะรอบนี้เห็นบอกว่าเขาได้อัปเกรดโดยการเปิดตัวแบตเตอรี่รุ่นใหม่ด้วยที่จะเอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ของทางโซลิสนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเดินนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ทางทีมของโซลิสนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องเป็ดพาไปดูดีกว่า ได้ครับ วันนี้เราจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหลักๆคือ Hybrid Inverter เราค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากหลักๆคือไฮไลท์คือตัวแบตเตอรี่ครับตัวตลาดตอนนี้บ้านเราคือแบตเตอรี่ยอดฮิตมากติดตั้งกันแทบจะทุกหลังนะครับเพราะฉะนั้น Solid เราก็มี Product แบตเตอรี่ออกมาครับนี่คือครั้งแรกแบตเตอรี่เจนแรกของ Solid ครับเจเนอเรชันแรกของ Solid เพราะปกติเนี่ย Solid ก็จะเน้นเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์เนาะเป็นหลักแล้วก็สามารถเลือกใช้แบตเตอรี่ได้อย่างหลากหลายแบรนด์ใช่ครับต้องเรียกว่าซัพพอร์ตเยอะมากใช่ครับนะครับแต่ตอนนี้เห็นบอกว่ามีแบตเตอรี่แล้วใช่ครับตัวแบตเตอรี่ที่เรามีนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นโมเดล IntelliHouse นะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นวางพื้นหรือแขวนก็ได้ IP66 ติดตั้ง outdoor ได้เลยนะครับมี 3 ขนาดให้เลือกนะครับเริ่มจาก 5 กิโลวัตต์ลูกเล็กตรงนู้นนะครับแล้วก็จะมี 10 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ 16 กิโลวัตต์อาวครับหลักๆจะมีอยู่ 3 ขนาดเป็นแบตเตอรี่ low voltage high voltage ชนิดไหนตระกูลนี้จะเป็นตัว low volt ครับใช่ครับก็จะจับคู่กับไฮบริดตระกูล low volt ทั้งหมดครับแสดงว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอินเวอร์เตอร์ตัวเก่าอยู่เนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เลยไหมถ้ามีติดตั้ง Solid Hybrid อยู่แล้วเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนของเดิมได้เลยอย่างเช่นบ้านพี่มีอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Solid อยู่แล้วอยากจะได้ตัวนี้ก็ไปเสียบปลั๊กได้เลยครับเรียกว่าเรื่องของการสื่อสารทำงานร่วมกันซีมเลสแน่นอนครับค่า DOD เป็นไงบ้างกับ Circle DOD 100%ครับ 100% เลยใช้ได้เต็มพิกัดครับให้มา5กิโลวัตต์ก็ใช้เต็มใช้หมดได้เลยแล้วก็ตัวไซเคิลให้มา 6,000 ไซเคิลรับประกัน10 ปีครับ DOD 100%นะฮะ 6,000 Cycle LFP ด้านในของแบตเตอรี่นี่เป็นเซลล์ของจากผู้ให้เขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ไหนขอเป็นจากซัพพลายเออร์เทียร์วันแล้วกันครับเทียร์วันเป็นเซลล์เกรด A บวกครับเกรด A บวกนะครับเป็นแบตเตอรี่เซลล์จากบริษัทท็อปเทียร์ก็คือเทียร์วันที่ทำให้กับแบรนด์ของ Solis มีตัวอื่นอีกไหมที่น่าสนใจก็จริงๆจะมีแบตเตอรี่อีกโมเดลนึงนะครับแต่ว่าไหนๆเราจะไปทางนู้นแล้วเราไปแวะทางนี้ก่อนนะครับตัวนี้หน้าตาคุ้นๆกำลังเป็นที่นิยมของตลาดเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมรอบนี้แนะนำให้หน่อยครับใช่ครับตัวนี้จะเป็นชื่อ Product Flex IO นะครับจะเป็นลักษณะที่เป็น All in One ระบบแบตเตอรี่ All in One สำหรับงานบ้านพักอาศัยนะครับเราสามารถที่จะติดตั้งนะครับเป็นลักษณะของสแต็กนะครับด้านล่างตรงนี้จะมีแบตเตอรี่สามารถสแต็กได้6ก้อนนะครับด้านบนสุดก็จะเป็นตัว Hybrid Inverter ที่เป็นเรียกว่าเป็นไฮบริดที่เราพัฒนามาอย่างยาวนานเพียงแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์เฉยๆลูกค้าที่ชอบไฮบริด Solid ตัวนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับเน้นความสวยงามด้วยแล้วก็เนี่ยข้างบนเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็ที่ข้างล่างเป็นแบตได้กี่ชั้นนะแบตได้6 ชั้นครับ1ชั้นกี่กิโลวัตต์1ชั้นเนี่ยเรามีให้เลือก2ขนาดมี6กิโลวัตต์อาวแล้วก็9กิโลวัตต์อาวครับแล้วมันสามารถทำงานร่วมกันได้ไหมทั้ง6กับ9สามารถคล้ากันได้เลยแบตเก่าแบตใหม่คล้ากันได้ครับแล้วการเชื่อมต่อระหว่างแบตแต่ละชั้นเนี่ยต้องมีสายต้องมีอะไรไหมไม่มีครับเราก็วางเสียบสแต็กขึ้นไปได้เลยครับโอเคครับนี่คือ all in one จากทาง Solis ที่ออกมาให้ด้วยถ้าใครแบบอยากจะได้โซลูชันแบบนี้ก็รอได้เลยเข้าไทยบ้างไหมเข้าไทยปีหน้าครับเข้าแน่นอนครับเข้าแน่นอนนะครับโอเคเป็นโลโวเหมือนกันใช่ไหมจริงๆตัวเซลล์ด้านในจะเป็นระบบโลโวลต์แต่ว่าในแต่ละโมดูลเราจะมีชุดเรียกว่าเป็นวงจร DC เขาจะทำการแปลงอัพแรงดันจากแรงดันต่ำให้เป็นแรงดันสูงเพื่อที่จะทำให้แบตเตอรี่หลายๆลูกเนี่ยที่มันจะมาขนานกันเนี่ยให้มันสามารถเข้ากันที่ระดับแรงดันเท่ากันได้มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงคละไซส์ได้คละแบตเก่าแบตใหม่ได้ครับมีตัว DC converter ด้านในทุกโมเดลทุกโมดูลครับแล้วเรื่อง performance ล่ะที่บอกว่าDOD เท่ากันไหม Circle เป็นไงบ้างตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆโมเดลเมื่อกี้ก็คือ 6,000 ไซเคิลรับประกัน10 ปี DOD ได้ 100% ครับมีตัวอื่นอีกไหมที่แบบว่าอยากจะแนะนำ
ให้กับแฟนๆที่ติดตามทางโซลิสแล้วอยากจะอัปเกรดผลิตภัณฑ์ ครับก็มีโมเดลหนึ่งนะครับชื่อตัวแบตเตอรี่ก็เป็นสำหรับงานบ้านพักอาศัยเหมือนเดิมนะครับจะเป็นตัว Flex Home นะครับจะมี 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกจะเป็นตัวขีด L นะครับจะเห็นว่ามันก็จะเป็นแบตสแต็กนะครับโดยส่วนใหญ่เราเห็นแบตสแต็กมันจะเป็นแบบตระกูลแบบพวกไฮโวลต์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโลโวลต์ข้อดีจุดเด่นก็คือเราสามารถติดตั้งได้ง่ายแล้วก็แบตเตอรี่วางซ้อนกันได้เลยสูงสุดลูกหนึ่งเนี่ย5กิโลวัตต์อาวเราสามารถสแต็กได้8ก้อนแล้วก็ด้านบนสุดจะเป็นตัวคอนโทรลบ็อกซ์ครับเพื่อที่จะบริหารจัดการการทำงานของ1สแต็กนะครับแล้วเราสามารถที่จะมี1ทาวเวอร์มีได้ทั้งหมด4ทาวเวอร์เอามาขนานกันได้ ขนาด ครับ ได้4ทาวเวอร์ ก็8แล้วก็คูณไปอีก4ก็จะมีใหญ่สุดได้ที่160กิโลวัตต์อาวครับเป็นตระกูลโลโวลต์ ครับก็ใช้กับอินเวอร์เตอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์แบบโลโวลต์ ใช่ครับ ครับก็ตั้งแต่5กิโลวัตต์ไปจนถึง เรามี1เฟสก็จะมีพวก6กิโลวัตต์80กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเป็น3เฟสก็จะมี10 15 18ที่เราเข้าไทยไฮบริดอินเวอร์เตอร์โลโวลต์ครับ แล้วปัจจุบันพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเขามีอินเวอร์เตอร์โลโวลต์พวกนี้ที่เป็นไฮบริดอยู่แล้วเอามาใช้กับอันนี้ได้ไหม ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ที่เราทำออกมาของ Solid เฉพาะใช้กับของ Hybrid Inverter Solid เท่านั้นครับใช่ครับใช่ครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ใช่ครับ ถ้ามีอินเวอร์เตอร์ของโซลิดแล้ว ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ของโลโวเนาะ ใช่ครับ มีอันอื่นอีกไหม สุดท้ายครับก็เป็น Flex Home เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นขีด H ก็คือเป็น High Volt นะครับคือโมเดลเมื่อกี้มันจะเป็นการเอามาสแต็กกันโดยการเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาเชื่อมต่อแบบขนาน ครับ ครับพอขนานกันเนี่ยก็คือแรงดันมันเท่าเดิม แต่ว่าได้แอมป์ที่มากขึ้นได้ความจุที่มากขึ้นไปด้วยนะครับแต่โมเดลที่เป็น Flex Home ขีด H ก็คือเป็น High Volt นะครับ1ลูกเนี่ยมันก็เป็น5กิโลวัตต์อาว 5กิโลวัตต์ เหมือนกันแต่เอามาสแต็กกันแต่ว่าตัววงจรด้านในจะเป็นการเอามาอนุกรมกันพออนุกรมกันหลายๆลูกเนี่ยแรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้นกลายเป็นแบตเตอรี่ไฮโวลต์ที่เป็นแบบสแต็กนะครับก็จะสามารถที่จะใช้งานกับตัวระบบไฮบริดที่เป็นตระกูลไฮโวลต์ทั้งหมดของ Solid นะครับไม่ว่าจะเป็น 10K ไฮโวลต์หรือว่า 20K ไฮโวลต์นะครับก็จะเป็นโมเดลนี้ครับ ทำไมต้องใช้เป็นไฮโวแล้วทำไมอันนั้นถึงเป็นโลโวไฮโวกับโลโวต่างกันยังไง เรื่องของไฮโวลต์กับโลโวลต์ก็คือแรงดันต่ำกับแรงดันสูงถ้าเป็นระบบที่แรงดันต่ำเนี่ยก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยในสเกลบ้านพักอาศัยขนาดที่ความจุที่มันไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราสเกลขึ้นเยอะๆความจุเยอะๆขึ้นนะครับไม่ว่าจะขึ้นไประดับ 100 กิโลวัตต์หรือไปถึงหลายๆร้อยกิโลวัตต์นะครับถ้าเรายังใช้เป็นโลโวลต์อยู่กระแสมันจะเยอะมากมันทำให้เรียกว่า loss ในระบบมันก็จะสูงตามแล้วก็ประสิทธิภาพมันจะไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับตระกูลที่เป็นไฮโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปง่ายๆก็คือโลโวลต์จะเหมาะกับงานบ้านพักอาศัยสเกลเล็กๆแต่ถ้าเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาจะเปลี่ยนเป็นระบบไฮโวลต์ทั้งหมดครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีครับ ต้องมีอุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมไหมนอกจากตัวอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดแล้วก็ไฮโวกับแบตเตอรี่ที่เป็นไฮโวอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นตัว ATS box นะครับจริงๆมันก็เหมือนตัวตู้ ATS ที่เราประกอบกันที่ไทยที่ช่างเขาติดตั้งกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า Solid เราเพียงแค่มีตัวเลือกให้ลูกค้าเพิ่มเติมถ้าอยากจะได้แบตเตอรี่ Solid Hybrid Solid รวมถึงตัวตู้ ATS ก็เป็นของ Solid ถ้าลูกค้าต้องการเราก็มีครับเพิ่งออกมาปีนี้เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของใหม่ ของใหม่ ทำให้อินสตอลเลอร์ทำงานได้ง่ายมากขึ้นด้วยไหม ประหยัด เพราะอะไร คือปกติถ้าบ้านเราก็จะต้องไปประกอบตู้เอง คือเขาต้องไปซื้อตู้มาขนาดกี่นิ้วว่าไปนะครับ แล้วก็ไปซื้อADS Baker ต่างๆเนี่ยมาประกอบให้มันได้เป็นคอมพิวต์ตู้แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือออกจากโรงงานเราไปอย่างนี้เลย เวลาเราติดตั้งก็ง่ายครับ แค่วายสายเฉย ไม่สายอย่างเดียว ใช่ครับใช่ครับ ๆ โอเค มีอันไหนอื่นๆที่อยากจะโชว์เพิ่มเติมอีกไหม CNI ที่แบบมีอัปเกรด ไหนๆพี่ป้องก็เปิดมาแล้วนะครับ เพราะว่าโซนนี้คือมางานรอบเนี้ยคอนเทนเนอร์เยอะมากคาบิเนตเยอะมากโซลิดมีผลงานในบ้านแล้วฝั่งของคอร์ปอเรทหน้าตาคุ้นๆเหมือนที่เราไปเห็นที่โรงงาน ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือตัว e v o c o r e นะครับที่พี่ต้อมไปดูที่โรงงานเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่า e v o c o r e จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นลักษณะที่เป็นคาบิเนตตัวตู้เป็น IP 55นะครับอินเวอร์เตอร์ IP 66เพราะฉะนั้นทั้งชุดเนี้ยสามารถที่จะติดตั้ง outdoor ได้เลยนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่261กิโลวัตต์อาวนะครับมาพร้อมกับไฮบริดอินเวอร์เตอร์125กิโลวัตต์นะครับ1อินเวอร์เตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะขยายความจุแบตเตอรี่ได้6ตู้รวมถึงเราสามารถที่จะเซตแบบเนี้ยนะครับอินเวอร์เตอร์1แบตเตอรี่6เราสามารถที่จะขยายได้อีก10ชุดเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสเกลอัพขึ้นไปได้ถึง 1.2 เมกะวัตต์แล้วก็แบตเตอรี่ความจุรวมๆอยู่ที่ประมาณ15 เมกะวัตต์อาวครับ เอาตู้นี้เล็กๆนี่คือไปวางต่อๆกันได้เลยแล้วแต่ว่า
กำลังที่เราต้องการเท่าไหร่ ใช่ กำลังการผลิตเท่าไหร่แบตเตอรี่เท่าไหร่ ใช่ครับใช่ครับในตู้เนี่ยเรามีให้พร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเราเรียกว่าระบายอากาศนะครับระบบคูลิ่งนะครับก็จะใช้เป็นแอร์คูลิ่งแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอโรซอลที่เป็นตัวดับเพลิงนะครับมีมาให้ในทุกๆแพ็คในนี้จะมี13แพ็คทุกแพ็คจะมีตัวดับเพลิงนะครับแล้วก็ในระดับตู้เนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวดับเพลิงอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเซ็นเซอร์ ตัวจับควันตัวจับแก๊สตัวจับความร้อนต่างๆ เรามีให้มาครบเรียบร้อยเรียกว่าครบจบตู้เดียว เอาง่ายๆมันก็คือ all in one สำหรับงาน CNI ใช่ครับใช่ครับ แค่หาพื้นที่แล้วก็วางตั้งได้เลย ถูกต้องครับพี่ต้อง มีลงในไทยเรียง ตัวนี้เราติดตั้งในไทยไปแล้ว2ไซส์แล้วก็คอนเฟิร์มออเดอร์ไปแล้วประมาณ10รอติดตั้งครับเดี๋ยวจะได้เห็นอีกเยอะๆอีกเยอะครับในไทยครับ โอเค ถ้าใครคิดว่า Evercore ถ้าหากว่าแบตหนึ่งแบตในนี้261กิโลวัตต์ชั่วโมงยังไม่พอ มีใหญ่กว่านี้ไหม งานระดับ มีเป็นระดับ utility ครับ อ่า แต่ว่าอาจจะเป็นปีหน้า พาไปแบบสนิ k พี k ได้ไหม ได้ครับได้ครับไปครับ ก่อนไป Utility พี่เห็นมันมีแบบ อันนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ของใหม่เหมือนกันเพิ่งเคยเห็น ใช่ครับ อธิบายให้หน่อยว่าอันนี่คืออะไร ครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นชื่อโมเดลว่า f e c Core ID ก็คือเป็นแบตเตอรี่สำหรับติดตั้งภายในอาคาร ตัวแบตเตอรี่จะเป็นแค่ IP20 ข้อแตกต่างจาก Evercore คือมันติดตั้งภายในอาคารแล้วก็ระบบเรียกว่าส่วนควบเนี่ยมันก็จะลดลงทำให้ราคามันก็จะลดลงได้นะครับเหมาะกับลูกค้าที่มีพื้นที่ภายในอาคาร หรือทำเป็นห้องเก็บแบตเตอรี่ได้ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเขามีอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีแบตเตอรี่เขาเอาตัวนี้ไปใส่ได้ไหม หรือว่ามันจำเป็นจะต้องไปเลือกอินเวอร์เตอร์ที่มันรองรับกับตัว Flex Core ID ของเรา สำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Solid ทุกรุ่นที่เป็นสเกล CNI นะครับตั้งแต่ตัว 50 กิโลวัตต์ถึง 125 กิโลวัตต์สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ชุดนี้ได้เลยนะครับก็คือถ้าเป็นตัว 50-60K เนี่ยแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันจะรองรับที่ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็อาจจะใช้แค่ไม่กี่โมดูลแต่ถ้าไปถึงตัวใหญ่ 125 กิโลวัตต์เราสามารถไปได้สูงสุดถึง 13 โมดูลใน1คัสเตอร์ใน1กลุ่มครับ แล้วอันนี้มีเฉพาะใช้ในอินดอร์อย่างเดียวป่ะ มีใช้ข้างนอกด้วยได้ป่ะ ถ้าแบบข้างในพี่มันเต็มแล้วโรงงานเต็มแล้ว เราก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่เป็นแบบสแต็กเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบ outdoor type นะครับสามารถวางตั้งด้านนอกอาคารได้เลยนะครับในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่ด้านในนะครับเราอยากจะวางด้านนอกรวมถึงอยู่ด้านนอกพื้นที่ก็ยังน้อยนะครับวางตัว Evercore ไม่ได้ละกันนะครับเราก็มีอีกโมเดลหนึ่งเป็น Flex Core OD ก็เป็นแบบสแต็กเหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะที่เป็นวาง outdoor IP66 ครับ มีอินเวอร์เตอร์เดิมที่เป็นไฮบริดก็เอานี่ไปตั้งข้างนอกได้เลย ใช่ครับสำหรับฝากถึงลูกค้าที่ติดตั้งไฮบริดไว้รอแบตเตอรี่นะครับก็แบตเตอรี่Solidมาแล้วนะครับสามารถนำไปติดตั้งเพิ่มได้ครับ แล้วขยายสูงสุดต่อขนานกันได้กี่ตัว สูงสุดต่อ1กรุ๊ปแล้วกันนะครับได้สูงสุดอยู่ที่253 กิโลวัตต์อาวร์แล้วเราสามารถมีแบบนี้ได้6ชุดขนานกัน เอา253คูณ6เข้าไป ก็อยู่ประมาณสัก 1.5 เมกะวัตต์อาวร์เราต่อไปชุดหนึ่งเนี่ย6ชุดเนี่ยนะครับไปที่อินเวอร์เตอร์1ตัวได้เลยครับมันจะขนานกันครับ เริ่มเห็นโปรดักต์เยอะขึ้น ก็เอาง่ายเหมือนเดินเข้ามาบูธรอบเนี้ยเดิมทีมาดูแต่อินเวอร์เตอร์อย่างเดียวเลย แต่รอบนี้มีงานของแบตเตอรี่ที่รองรับทั้งบ้านทั้ง CNI Indoor Outdoor เนี่ยแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าสิ่งที่พี่เห็นเยอะๆในงานก็คือ เขาจะชอบเอาคอนเทนเนอร์มาโชว์กันแบบว่าโอ้ตอนนี้ฉันทำวันนี้สเกลไซซิ่งขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากลองถามโซลิดว่าโซลิดมีบ้างหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรดักที่เป็นระบบแบตเตอรี่ที่เป็นสเกลยูทิลิตี้นะครับเหมาะกับงานโซลาร์ฟาร์มนะครับหรือจะเอาไปทำเป็นไมโครกิจนะครับ1ตู้เนี่ยแบตเตอรี่คอนเทนเนอร์นะครับใช้ขนาด 20 ฟุต มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5 เมกะวัตต์อาวร์นะครับแล้วก็จะมากับตัว PCS ที่เป็นคอนเทนเนอร์เหมือนกันนะครับ 2.5 เมกะวัตต์นะครับ1 PCS สามารถจับคู่กับตัวแบตเตอรี่ได้ 2 ตู้ มันก็จะเป็นระบบที่เป็น2.5 เมกะวัตต์กับความจุแบตเตอรี่ 10 เมกะวัตต์อาวร์กำลังการจ่าย 20 เมกะวัตต์แล้วก็แบตเตอรี่ 80 เมกะวัตต์อาวร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่แสดงให้ดูเนาะว่าแบบอันนี้เป็นการจำลองของ เหมืองนะครับก็คือในพื้นที่ที่อย่างเช่นเหมืองเนี่ยนะครับเขาอาจจะไปขุดอยู่ห่างไกลโครงข่ายไฟฟ้า และเขาต้องการมีระบบเป็นไมโครกิจเพื่อที่จะใช้ไฟในระบบเหมืองของเขานะครับสามารถที่เอาระบบตัวนี้ยกไปตั้งวางได้เลยนะครับมีแบตเตอรี่มี PCS ทำเป็นกริดฟอร์มิ่งขึ้นมาให้ใช้ไฟได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อนำมาชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับก็คือ
ทุกอย่างจบอยู่ในแพนนี้ได้เลยนะครับรวมถึงมีสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องปั่นไฟได้ในกรณีที่โซล่าเราอาจจะไม่เพียงพอเราสตาร์ตตัวเจนเนี่ยเข้ามาช่วยซัพพอร์ตได้อีกครับ ช่วงฝนตกช่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ บางทีมีหิมะอะไรใน ใช่ ช่ว ครับ งนั้นก็ปั่น ใช่ครับ เจเนเรเตอร์เข้ามา แล้วก็เอาเจเนเรเตอร์พวกนี้มาใส่ในแบตเตอรี่ใช้งานต่อ ใช่ครับ ถ้าคนไทยอยากได้หรือว่าบริษัทใหญ่ๆในไทยอยากได้โซลูชันแบบนี้ก็ต้องรอประมาณปีหน้า ประมาณช่วงปีหน้านะครับก็โซลิดก็จะมีโซลูชันนี้ให้เห็นเช่นเดียวกันนะวันนี้เราก็จะได้เห็นละตั้งแต่โซลูชันของโฮมนะหรือว่า Resident นะครับมาเลยทั้งออนกริดทั้งมีไฮบริดมีอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่ครบครันรวมไปถึงระดับสเกลใหญ่ๆ ไปถึงโรงไฟฟ้าขนาดย่อมเลยนะฮะมีให้ครบจบที่ Solid ถ้าหากว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ไหนดี ติดต่อมาทางเพจ Solid Thailand ก็ได้นะครับแล้วก็เรายินดีที่จะเข้าไปพรีเซนต์ข้อมูลเพิ่มเติมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตของปี 2026 ที่งานนะฮะครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างเปิดโลกกระทัดของเราเลยนะครับก็ขอบคุณน้องเป็ดมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะฮะจากกับทางพวกเรา ครับ หวังว่าใครๆที่ติดตามนะฮะที่เป็นแฟนๆของโซลิดหรือว่าเป็นลูกค้าทั้งตามบ้านทั้งตามองค์กรใหญ่ๆอยากจะได้โซลูชันในลักษณะนี้ก็ลองคอมเพลหลายๆเจ้าดูส่วนโซลิดก็มีพรีแพร์ไว้เตรียมไว้ให้ทุกคนเช่นเดียวกันตั้งแต่บ้านไปจนถึงสำนักงานใหญ่ๆโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าโรงไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับเป็ด ขอบคุณครับพี่ต้อม